เรามาดูอะไรไหมไปยักษ์ใช่ไหมเชียงรุ่นนะครับเชียงรุ่น ลวงทั้งโลกลวงทั้งลำบาก อย่าดึงอย่าตักโปรงแต่เดียวนี่ มารดน้ำมาปลูกมาปลูกปลา เดินไปดึงเดียวเล่ตีตีนกันก้าวปลานั่นนี่ก็อยากมาเป็นเชียงรุ่น มันเยอะกว่าตัวน้องวิกว่าแล้วนะนี่กูอยากได้เชียงรุ่นไม้นี่วิกว่าตัวแต่วันเลยไปก็เยอะกว่าแล้ว